น้องกิจใส่เสื้อที่ไซมอนเลยเพราะว่าเด็กเหรอใครเหรอครับใครเหรอไม่คิดจะเพิ่มไหมทำไมหน้าตาเหมือนคิดจะเพิ่มจังเลยบอกชื่อตัวเองชื่อสวัสดีKawan, kita ketiga tu. Aji ketiga. Aji Happy day